กาแฟร้านนี้ใช้ได้เลยนะร้านก็ตกแต่งดีท่าทางจะต้องแวะมาบ่อยๆซะแล้วใช่อะกวางดูนี่สิกระเป๋าใบใหม่ของแบรนด์ที่เธอชอบประกาศขายแล้วนะไหนดูสิว้ายสวยไปเลยแบบนี้ต้องจองให้ทันให้ได้เลยนะเนี่ยกวางกับแนทเป็นคู่หูสาวสวยประจำออฟฟิศในย่านหรูของกรุงเทพซึ่งทั้งคู่นอกจากจะสวยแล้วยังทำงานเก่งมีเงินเดือนที่สูงแต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองเป็นเพื่อนกันได้ก็เพราะว่ามีความชอบของแบรนด์เนมเหมือนกันแต่ต่างแบรนด์กันทำให้คบกันได้ไม่เคยทะเลาะกันเลยโดยกวางนั้นชอบการช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจในห้องคอนโดของเธอนั้นมีของแบรนด์เนมเรียงกันจนแทบเต็มผนังทุกด้านหลายชิ้นเธอก็ไม่ได้ใช้แต่ซื้อมาเพราะชอบอย่างวันนี้กวางก็เพิ่งได้นาฬิการุ่นใหม่มาซึ่งเธอสั่งซื้อมา2 เดือนแล้วและราคาแพงมากแต่เธอก็คิดว่าคงไม่ได้ใส่เท่าไหร่นี่กวางวันนี้จะมีพนักงานใหม่เข้ามาด้วยแหละจริงเหรอแนทเป็นใครล่ะผู้ชายหรือผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงนะเพราะเห็นพวกผู้ชายพูดกันใหญ่ว่าทั้งสวยทั้งดูไฮโซแบบนี้ต้องไปส่องกันหน่อยแล้วแหละเผื่อว่าจะพาเข้าแก๊งเราไงกวางกับแนทจึงได้ไปส่องดูพลอยชมพูพนักงานเข้ามาใหม่ที่ทั้งสวยทั้งหน้าตาน่ารักอย่างที่พวกพนักงานผู้ชายพูดกันจริงๆแต่ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตกใจกว่าก็คือออปชั่นบนตัวของพลอยชมพูนั้นต่างก็เป็นแบรนด์หรูไม่แพ้พวกเธอเลยและอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าหรือนาฬิกากวางเห็นแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะแอบแวบมาช้อปปิ้งออนไลน์เผื่อว่าจะเจอของแบรนด์เนมชิ้นใหม่เพิ่มอีกบ้างเธอก็ลองหากระเป๋ารุ่นใหม่ที่อยากได้แล้วก็เจอพอดีแต่น่าเสียดายที่ถูกคนซื้อตัดหน้าไปเพียงเสี้ยววินาทีซึ่งคนที่ซื้อตัดหน้ากวางไปนั้นไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกแต่ว่าได้ซื้อของตัดหน้ากวางมาแล้วหลายครั้งจนเธอรู้สึกโมโหขึ้นมากวางคิดจะเข้าไปส่องดูในโปรไฟล์ในโซเชียลก็ล็อก private เอาไว้ที่เธอรู้ก็แค่ว่าอีกฝ่ายใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปแมวกวางจึงเรียกอีกฝ่ายว่านางเหมียวและในวันสิ้นเดือนไม่กี่วันต่อมากวางจึงรีบไปที่ร้านแบรนด์เนมเพื่อซื้อกระเป๋ารุ่นคลาสสิกที่เคยเล็งไว้แต่พอไปถึงกลับเจอพนักงานขายบอกว่ากระเป๋าที่เล็งไว้นั้นถูกคนซื้อตัดหน้าไปไม่กี่นาทีนี้เองคนซื้อก็เพิ่งเดินออกจากร้านไปเธอจึงรีบตามออกไปเพราะอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ซื้อกระเป๋าชิ้นเดียวกับที่เธอเล็งไว้แล้วกวางก็ได้เห็นหน้าที่คุ้นเคยซึ่งก็คือพนักงานใหม่พลอยชมพูนั่นเองมิหนำซ้ำพลอยชมพูยังถือกระเป๋ารุ่นที่กวางเคยถูกซื้อตัดหน้าตอนที่ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่อีกด้วยซึ่งกวางก็มั่นใจว่าต้องเป็นใบเดียวกันแน่ๆเพื่อความมั่นใจวันต่อมากวางจึงแอบไปเปิดมือถือของพลอยชมพูที่ทิ้งไว้ตอนที่พลอยชมพูไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เป็นอย่างที่กวางคิดพลอยชมพูก็คือนางเหมียวคนที่ซื้อของตัดหน้าเธอมาหลายครั้งแล้วนั่นเองทำให้กวางรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากด้วยความหงุดหงิดกวางจึงไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ที่หรูกว่าใบที่ถูกซื้อตัดหน้าและยังอีกใบที่เป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นไปอีกรวมถึงกระเป๋าที่ถูกซื้อตัดหน้าไปด้วยความหน้ามืดโมโหกวางจึงใช้เงินไปโดยไม่มีสติยังคิดเลยนอกจากนี้ในวันต่อมาเมื่อกวางมีโอกาสเจอกับพลอยชมพูกันแค่2 ต่อ 2เธอก็ทำเป็นพูดเรื่องที่ถูกซื้อตัดหน้าขึ้นมาจนทำให้พลอยชมพูตกใจและขอโทษกวางยกใหญ่ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจแต่กวางนั้นคิดว่าพลอยชมพูนั้นเสแสร้งก็เลยทำหน้าปั้นปึงใส่และเดินออกไป
และในวันนั้นช่วงกลางวันตอนที่ออกไปกินข้าวกวางก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนกำลังแอบตามเธออยู่ทั้งดูน่ากลัวและยังหลอนๆด้วยทั้งที่เป็นตอนกลางวันซึ่งจริงๆแล้วกวางก็รู้สึกแบบนี้มาหลายวันแล้วแต่คิดว่าคงแค่รู้สึกไปเองและเมื่อกวางกลับมาถึงคอนโดเธอก็เจอเรื่องที่ทำให้เธอตกใจจนหน้าซีดนั่นก็คือสลิปบัตรเครดิตที่ส่งมาซึ่งเดือนนี้เธอได้ใช้ไปมากกว่าทุกเดือนจนแทบจะเต็มวงเงินและนี่ยังไม่นับถึงบัตรอื่นๆอีกที่ก็คงไม่ต่างกันทำให้กวางเครียดขึ้นมาเพราะว่าถึงเธอจะเงินเดือนสูงแต่เธอก็ใช้จ่ายเกินตัวไปหลายเท่ากวางนั้นเครียดจนเห็นได้ชัดจนกินยังไม่ค่อยได้ทำให้แนทที่เป็นเพื่อนสนิทต้องถามด้วยความเป็นห่วงแต่กวางก็ไม่กล้าจะบอกสาเหตุแต่เลี่ยงไปว่าเพราะช่วงนี้งานเยอะแต่ถึงอย่างนั้นกวางก็ยังไม่หยุดที่จะช้อปปิ้งพอเจอรองเท้าคู่ใหม่ก็กดสั่งจองไปอีกกวางนั้นเครียดจนเหมือนกับหน้ามืดตามัวไม่มีสติยับยั้งจับต้นชนปลายไม่ถูกและก็ยังมีเรื่องที่กวางรู้สึกว่ามีคนตามอยู่ตลอดซึ่งเธอก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงๆแต่เธอก็ยังไม่กล้าบอกแม้แต่แนทระหว่างที่กลับบ้านกวางก็เลยต้องรีบวิ่งแอบเพื่อให้หนีคนที่แอบตามมาพ้นซึ่งเธอก็ได้โอกาสเห็นว่าคนที่แอบตามเธอนั้นเป็นผู้ชายที่ดูน่ากลัวและเธอก็ไม่คุ้นหน้ามาก่อนแต่ในตอนที่กวางคิดว่าปลอดภัยแล้วเมื่อกลับมาถึงคอนโดก็ต้องพบว่าชายคนนั้นรอเธอที่หน้าคอนโดแล้วเธอจึงได้วิ่งหนีสุดชีวิตทันทีข้าวของอะไรที่ติดตัวมาก็โยนทิ้งไปหมดเธอพยายามร้องให้คนช่วยแต่ก็ไร้วี่แววที่จะมีใครมาสนใจจนในที่สุดกวางก็สะดุดชุดกระโปรงของตัวเองจนล้มลงไปกิ้งกับพื้นทำให้อีกฝ่ายไล่ตามเธอมาจนทันกวางพยายามจะร้องขอชีวิตว่าอยากได้อะไรก็ให้เอาไปให้หมดเลยทำไมต้องทำให้ฉันต้องเหนื่อยแรงด้วยฮะแกไม่จ่ายหนี้ลูกพี่ฉันมา3 งวดแล้วนะดอกก็ไม่จ่ายเอาแต่หลบหน้ามือถือก็ไม่รับก็ต้องเจอไม้แข็งแบบนี้แหละวันนี้ฉันจะเอาสร้อยกับนาฬิกาแกไปก่อนถ้าภายในอาทิตย์นี้แกยังไม่จ่ายหนี้อีกแล้วก็ฉันจะตัดทั้งนิ้วทั้งหัวแกแน่เข้าใจไหมใช่แล้วที่แท้ชายที่ไล่ตามกวางก็คือคนทวงหนี้นอกระบบนั่นเองด้วยความอยากได้อยากมีของเธอนอกจากจะเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วเธอยังเป็นหนี้นอกระบบอีกด้วยและยังไม่ยอมจ่ายเลยถูกตามทวงหนี้แบบนี้สุดท้ายกวางก็ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้แนทฟังและขอความช่วยเหลือจากเพื่อนซึ่งแนทก็พยายามหาทางช่วยด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นขายของแบรนด์เนมที่ซื้อมาและก็เจรจาเพื่อค่อยๆเคลียร์หนี้ทั้งหมดไม่เพียงเท่านั้นพลอยชมพูก็มาช่วยขายของต่างๆของกวางให้เพราะพลอยชมพูรู้ที่ทางที่จะช่วยขายของให้ได้ราคาดีทำให้กวางต้องขอโทษพลอยชมพูที่เคยเข้าใจผิดซึ่งพลอยชมพูก็ไม่ติดใจเอาความอะไรทำให้หลังจากนั้นทั้ง3ก็สนิทสนมและกลายเป็นเพื่อนกัน